ธิดาแห่งสายน้ำดวงตะวันสีเพลิงค่อยๆคล้อยต่ำลงทอดเงายาวบิดพลิ้วไปตามริมฝั่งแม่น้ำน้อยนุ่งสิ้นเก่าคร่ำคราผ่านรอบร่างผอมบางของนางคุกเข่าอยู่ริมน้ำซักเสื้อผ้ามือของนางหยาบกร้านดวงใจอ่อนล้าแต่ดวงตาของนางยังคงเปี่ยมด้วยความอดทนและงดงามประดุจดอกบัวที่ผลิบานขึ้นจากโคลนตมน้อยเป็นเด็กสาวกำพร้าเติบโตมาด้วยความเมตตาของญาติห่างๆสิ่งเดียวที่นางได้รับสืบทอดคือแม่น้ำโบราณที่กระซิบเรื่องราวที่ยากจะเข้าใจบ่ายวันหนึ่งอันร้อนระอุขณะที่อากาศแผ่ซ่านด้วยไอร้อนน้อยได้ยินเสียงหึ่งทุ้มต่ำดุจบทเพลงซึ่งไม่เหมือนเสียงใดที่นางเคยได้ยินมาก่อนมันดังขึ้นมาจากส่วนลึกที่สุดของแม่น้ำดึงดูดหัวใจของนางแล้วนางก็เดินตามเสียงนั้นไปผ่านรากไม้ที่พันกันยุ่งเหยิงและต้นไทรโบราณจนมาถึงอ่าวเล็กๆที่เร้นลับที่นั่นมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนก้อนหินเรียบลื่นที่ปกคลุมด้วยมอสเขาไม่เหมือนใครที่นางเคยพบเห็นผิวของเขาสีเข้มดุจไม้ตักที่ขัดมันผมสีดำสนิทดุจแพรไหมแต่ว่าดวงตาของเขาที่สะกดนางไว้ลึกซึ้งเป็นประกายราวผิวน้ำยามพรบค่ำและมีริ้วสีทองแซมอยู่เขาแต่งกายด้วยชุดเรียบสีเข้มแต่รัศมีแห่งพลังโบราณกลับปกกลุ่มเขาไว้ดุจสายหมอกในแม่น้ำขออภัยน้อยกระซิบเสียงของนางแทบจะไม่ได้ยินฉันไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนชายผู้นั้นหันมารอยยิ้มบางเบาและอ่อนโยนปรากฏขึ้นที่ริมฝีปากของเขาเจ้าไม่ได้รบกวนหรอกเจ้าตัวน้อยเจ้าถูกดึงดูดด้วยบทเพลงแห่งสายน้ำเช่นเดียวกับเราเสียงของเขาอ่อนโยนดุจกระแสน้ำที่ไหลรินเหนือโขดหินเรียบลื่นสงบเงียบและลึกซึ้งเราชื่ออนันตะตั้งแต่วันนั้นอนันตะก็ปรากฏตัวขึ้นที่ริมแม่น้ำทุกครั้งที่น้อยมาซักผ้าหรือเก็บผักเขาไม่ได้พูดถึงบ้านหรือครอบครัวของเขาเลยมีเพียงเรื่องของแม่น้ำความลับและวิญญาณโบราณที่พิทักษ์แม่น้ำอนันตะได้สอนนางว่าปลาชนิดใดหาได้ง่ายสมุนไพรชนิดใดมีสรรพคุณรักษาโรคบางครั้งเขาก็จะนั่งเงียบๆเฝ้ามองสายน้ำและน้อยก็รู้สึกถึงความสงบสุขที่อธิบายไม่ได้เมื่ออยู่ใกล้เขาน้อยซึ่งปกติแล้วระมัดระวังคนแปลกหน้ากลับถูกดึงดูดด้วยความแข็งแกร่งอันสงบนิ่งเขาเป็นคนอดทนใจดีและสายตาของเขามีความเข้าใจที่เหนือกว่าคำพูดใดๆเขาไม่เคยพยายามแตะต้องนางทว่าการมีอยู่ของเขากลับให้ความรู้สึกเหมือนอ้อมกอดอันอบอุ่นนางเริ่มตั้งตารอการมาเยือนของเขาหัวใจเต้นระรัวดุจผีเสื้อติดกับทุกครั้งที่นางเห็นเงาร่างของเขาอยู่ริมน้ำชาวบ้านต่างซุบซิบนินทาชายแปลกหน้าคนนี้ที่น้อยพบเจอที่ริมน้ำเป็นใครกันพวกเขากระซิบเขาปรากฏตัวและหายไปราวกับสายหมอกดูเหมือนมีอะไรไม่ธรรมดาแต่น้อยไม่สนใจโลกของนางที่เคยโดดเดี่ยวอ้างว้างบัดนี้กลับถูกแต่งแต้มด้วยสีสันด้วยการมีอยู่ของอนันตะในฤดูแล้งอันระอุครั้งหนึ่งความแห้งแล้งอันเลวร้ายได้คุกคามผืนดินแม่น้ำที่เคยเป็นงูยักษ์ที่คำรามบัดนี้เหลือเพียงลำธารเล็กๆที่ไหลเอื่อยปลาตายพืชผลเหี่ยวเฉาชาวบ้านต่างสิ้นหวังอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอฝนน้อยดวงใจหนักหึ่งเดินไปยังคลองน้ำที่แห้มเผิกด้วยความอ้างว้างอนันตะนางเรียกออกไปเสียงแหบเพร่าด้วยความสิ้นหวังท่านอยู่ที่ไหนแม่น้ำกำลังจะตายหมู่บ้านของเราก็กำลังจะตายทันใดนั้นอากาศก็หนักอึ้งขึ้นเต็มไปด้วยพลังงานที่มองไม่เห็นเสียงคลื่นต่ำดังขึ้นมาจากส่วนลึกที่สุดของแม่น้ำอนันตะปรากฏตัวขึ้นแต่คราวนี้เขาแตกต่างไปดวงตาของเขาเรืองแสงสีมรกตและผิวของเขาดูเหมือนจะเปล่งประกายเป็นสีรุ้ง
อากาศรอบตัวเขาสั่นสะเทือนด้วยพลังอำนาจโบราณน้อยเราคือพิทักษ์แห่งสายน้ำนี้เป็นโอรสแห่งพญานาคอาณาจักรของเราเจ็บปวดเมื่อแม่น้ำเจ็บปวดเราไม่อาจปล่อยให้เป็นเช่นนี้ได้ต่อหน้าดวงตาที่ประหลาดใจของนางอนันตะเริ่มแปลสภาพร่างของเขายืดยาวขึ้นรูปร่างของมนุษย์อ่อนลงและหลอมรวมกลายเป็นสิ่งที่มีสง่างามดุจงูเกล็ดที่ส่องประกายราวกับมรกตและไพลินเริ่มปรากฏขึ้นจากศีรษะของเขาเขาไม่ใช่ชายอีกต่อไปแต่เป็นพญานาคองค์มหาหมื่นดวงตาของเขายังคงมีความลึกซึ้งที่นางรู้จักแต่ว่าบัดนี้กลับลุกโชนด้วยพลังบริสุทธิ์น้อยแม้แต่จะหวาดกลัวแต่ก็มิได้หนีไปไหนความรักของนางต่อเขานั้นแข็งแกร่งกว่าความกลัวนางเห็นความเจ็บปวดในดวงตาของเขาภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งบนจิตวิญญาณอันเก่าแก่ของเขาด้วยเสียงคำรามกึกก้องที่สะเทือนพื้นดินอนันตะในร่างที่แท้จริงพุ่งลงสู่ส่วนที่ลึกที่สุดของท้องน้ำที่แห้งเผิกน้ำปั่นป่วนกระแสวนแห่งพลังงานพุ่งพล่านขึ้นจากผิวน้ำท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสน่าโหดร้ายเริ่มมืดครึ้มฟ้าแลบเปลี่ยงปล้างและฟ้ารั่วลงมาฝนที่กระหน่ำซัดลงมาอย่างหนักและชำระล้างทุกอย่างได้รดน้ำลงบนผืนดินที่แห้งแล้งทำให้แม่น้ำกลับมามีชีวิตอีกครั้งชาวบ้านที่มองเห็นปาฏิหาริย์จากที่ไกลๆต่างก็คุกเข่าลงด้วยความเกรงขามและหวาดกลัวพวกเขาเห็นร่างอันใหญ่โตคล้ายงูอยู่ท่ามกลางพายุและก็เข้าใจว่าพญานาคได้ตอบสนองคำอธิษฐานของพวกเขาแล้วเมื่อพายุสงบลงและแม่น้ำกลับมาไหลเชี่ยวและมีชีวิตอีกครั้งอนันตะก็กลับมายังอ่าวร่างมนุษย์ของเขาค่อยๆก่อร่างขึ้นจากมวลหมอกเขาเหนื่อยล้าแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกอย่างดึกซึ้งเจ้าได้เห็นความจริงของข้าแล้วน้อยเราไม่ได้มาจากโลกของเจ้าโชคชะตาของเราผูกพันอยู่กับแม่น้ำกับความลึกและความลึกลับของมันน้อยเดินเข้าไปหาเขาหัวใจของนางเจ็บปวดและฉันก็ผูกพันกับท่านอนันตะฉันรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงเพลงของท่านนางเอื้อมมือออกไปมือเล็กๆของนางสั่นเทาและค่อยๆสัมผัสแก้มของเขาแล้วนี่หมายความว่าเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมอนันตะหลับตาลงซบลงในสัมผัสของนางหัวใจของข้าเป็นของเจ้าน้อยแต่พญานาคไม่อาจใช้ชีวิตบนบกได้อย่างแท้จริงเช่นเดียวกับมนุษย์ไม่อาจหายใจใต้น้ำได้โลกของเราสัมผัสกันได้แต่ไม่อาจหลอมรวมเป็นหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์น้ำตาไหลอาบใบหน้าของน้อยแต่นางก็เข้าใจความรักของพวกเขานั้นเป็นสะพานเชื่อมสองอาณาจักรสวยงามแต่เปราะบางแล้วเราจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไรเขาเปิดตาขึ้นและรอยยิ้มเก่าๆที่อ่อนโยนก็กลับมาปรากฏขึ้นเล็กน้อยความรักของเราได้นำชีวิตกลับคืนสู่แม่น้ำนี้น้อยมันได้อวยพรผืนดินนี้และที่ใดมีความรักแท้ที่นั่นย่อมมีหนทางเสมอดังนั้นเรื่องราวความรักของพวกเขาจึงมิได้จบลงในแบบแผนทั่วไปอนันตะไม่อาจคงอยู่ในร่างมนุษย์ได้อย่างถาวรและน้อยก็ไม่อาจกลายเป็นพญานาคได้แต่สายสัมพันธ์ของพวกเขากลับเปลี่ยนหมู่บ้านไปน้อยเป็นที่รู้จักในนามธิดาแห่งสายน้ำเป็นที่เคารพของชาวบ้านนางอุทิศชีวิตของนางเพื่อปกป้องแม่น้ำเพื่อให้น้ำยังคงบริสุทธิ์และสองฝั่งยังคงอุดมสมบูรณ์อนันตะในร่างที่แท้จริงมักจะผุดขึ้นจากห้วงลึกยามพลบค่ำร่างอันใหญ่โตของเขามองเห็นได้เฉพาะน้อยเท่านั้นดวงตาของเขาสบกับดวงตาของนางข้ามผิวน้ำที่ระยิบระยับบางครั้งในช่วงฤดูมรสุมเมื่อแม่น้ำล้นน้อยจะรู้สึกถึงกระแสน้ำอันทรงพลังที่มองไม่เห็นดึงดูดนางจะค่อยๆจมลงสู่ผืนน้ำและในวิถีทางที่รู้กันเพียง2 คนจิตวิญญาณของนางก็จะหลอมรวมกับอนันตะและนางจะท่องไปในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของเขาได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของอาณาจักรพญานาคความรักของพวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดของรูปกายและโลกใบนี้เป็นเสียงกระซิบอันเป็นนิรันดร์ที่พัดพาไปกับกระแสน้ำของแม่น้ำอันยิ่งใหญ่
เวลาผ่านไปดังสายน้ำไหลความสัมพันธ์ระหว่างน้อยกับอนันตะได้อย่างรากลึกเด่นกว่าที่ผู้ใดจะเข้าใจน้อยใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการเป็นผู้พิทักษ์แม่น้ำอย่างแท้จริงนางเฝ้าระวังไม่ให้ผู้ใดทำร้ายสายน้ำหรือหาประโยชน์จากมันเกินควรชาวบ้านต่างเคารพในตัวนางและเรียกขานนางว่าธิดาแห่งสายน้ำโดยหารู้ไม่ว่าเบื้องหลังความสงบของนางซ่อนความลับศักดิ์สิทธิ์เอาไว้หลายเดือนผ่านไปอย่างเชื่องช้าแม่น้ำยังคงบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์แต่การปรากฏตัวของอนันตะกลับน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งหายไปน้อยรู้สึกเจ็บปวดลึกในใจความปรารถนาถึงเขาอันเงียบสงัดกัดกินจิตใจนางพยายามเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับเขาดังที่เคยทำแต่ความเชื่อมโยงนั้นกลับรู้สึกห่างไกลออกไปทุกทีดุจเสียงกระซิบที่เลือนรางในความฝันนางเฝ้ารอคอยอยู่ริมน้ำทุกวันตั้งแต่ตะวันขึ้นจนกระทั่งลับขอบฟ้ามองหาเงาของเขาที่เคยปรากฏกายแต่ก็มีแต่ความว่างเปล่ายามค่ำคืนนางจะจ้องมองผิวน้ำที่ทอประกายระยิบระยับภายใต้แสงจันทร์หวังเพียงที่เขาจะผุดขึ้นจากห้วงลึกแต่ก็มีแต่ความเงียบสงัดความเหงาเข้ากัดกินหัวใจของนางอนันตะเองก็ไม่ได้หายไปโดยไร้เหตุผลอาณาจักรบาดาลของพญานาคกำลังเผชิญกับภัยคุกคามร้ายแรงบางสิ่งบางอย่างกำลังรบกวนกระแสพลังงานจากแหล่งน้ำใต้พิภพทำให้ความสมดุลของโลกบาดาลสั่นคลอนพลังชั่วร้ายโบราณได้ตื่นขึ้นและอนันตะในฐานะผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำต้องอุทิศตนปกป้องอาณาจักรของตนอย่างเต็มที่เขาจึงไม่อาจปรากฏกายหรือเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับน้อยได้ดังเดิมแม้ว่าหัวใจของเขาจะโหยหานางไม่ต่างกันในขณะที่อนันตะกำลังติดพันอยู่กับภาระอันหนักอ่วงในโลกใต้บาดาลกลุ่มคนนอกผู้ละโมบก็เดินทางมาถึงริมฝั่งแม่น้ำพวกเขาไม่ได้ใส่ใจในประเพณีหรือความศักดิ์สิทธิ์ของสายน้ำพวกเขามุ่งหมายจะตัดไม้ทำลายป่าที่เคยเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านและขุดหาแร่ธาตุตามลำน้ำทำให้แม่น้ำเริ่มขุ่นมัวปลาเริ่มลอยตายพืชพันธุ์ริมฝั่งเหี่ยวเฉาน้อยรู้สึกถึงความทุกข์ทรมานของแม่น้ำนางพยายามเตือนชาวบ้านถึงภัยคุกคามนี้แต่พวกเขากลับหวาดกลัวอิทธิพลของคนนอกไม่กล้าต่อต้านน้อยรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้พลังโดยปราศจากอิทธิพลโดยตรงของอนันตะแต่ความมุ่งมั่นของธิดาแห่งสายน้ำกลับเข้มแข็งขึ้นนางเดินไปหาหัวหน้าหมู่บ้านขอร้องให้ร่วมกันปกป้องแม่น้ำแต่ก็ไม่เป็นผลคืนหนึ่งขณะที่นางคุกเข่าอยู่ริมน้ำอธิษฐานขอความช่วยเหลือนางก็รู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานที่คุ้นเคยมันอ่อนแรงกว่าที่เคยเป็นแต่ก็ชัดเจนพอที่จะรับรู้ได้เสียงกระซิบไร้ถ้อยคำดังขึ้นในจิตใจของนางดุจเสียงของอนันตะที่พยายามส่งมาจงเชื่อมั่นในตนเองความแข็งแกร่งของเจ้ามาจากความรักน้อยหลับตาลงนางรู้ว่าอนันตะไม่สามารถมาช่วยได้โดยตรงแต่เขาได้ให้กำลังใจนางแล้วนางตระหนักว่าแม้ไม่มีเขาอยู่เคียงข้างกายนางก็ยังคงเป็นผู้พิทักษ์แม่น้ำนางมีความรับผิดชอบนี้นางรู้ว่านางต้องทำอะไรรุ่งเช้าน้อยรวบรวมความกล้านางเดินไปยังกลุ่มคนนอกที่กำลังถางป่าและขุดคุ้ยแม่น้ำนางไม่ใช้คำพูดที่ดุดันแต่ใช้ความรู้ที่อนันตะสอนนางเกี่ยวกับธรรมชาตินางชี้ให้เห็นถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผืนดินและผลกระทบที่จะย้อนกลับมาสู่พวกเขาเองนางเล่าเรื่องราวของพญานาคผู้พิทักษ์แม่น้ำด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาแรกเริ่มคนนอกไม่ใส่ใจพวกเขาหัวเราะเยาะนางแต่เมื่อนางเล่าเรื่องไปเรื่อยๆด้วยดวงตาที่เปล่งประกายความจริงใจของนางก็เริ่มสั่นคลอนความมั่นใจของพวกเขาชาวบ้านที่เคยกลัวกลับมารวมตัวกันอยู่เบื้องหลังนางสายตาของพวกเขามีความหวังและศรัทธาอีกครั้งทันใดนั้นเองท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสก็มืดครึ้มอย่างรวดเร็ว
เสียงคำรามก้องฟ้ามาจากเบื้องล่างของแม่น้ำแม้จะไม่มีร่างของพญานาคปรากฏชัดแต่กระแสพลังงานอันมหาศาลก็ทำให้ผืนน้ำปั่นป่วนสายลมกระโชกแรงพัดเอาฝุ่นดินและเศษไม้ปลิวว่อนต้นไม้ใหญ่ที่เคยถูกตัดโค่นบางส่วนราวกับจะสั่นสะเทือนด้วยความโกรธของธรรมชาติกลุ่มคนนอกตกใจกลัวพวกเขาไม่เคยประสบพบเจอกับพลังลึกลับเช่นนี้ใบหน้าของพวกเขาซีดเฝือดพวกเขารีบเก็บเข้าของและหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตเมื่อความวุ่นวายสงบลงแสงอาทิตย์ก็สาดส่องลงมาอีกครั้งแม่น้ำกลับมาสงบนิ่งดังเดิมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นน้อยมองไปยังผิวน้ำที่ส่องประกายนางรู้ว่าอนันตะอยู่ตรงนั้นแม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเขาไม่ได้แสดงกายออกมาเพื่อขับไล่ผู้รุกรานแต่เขาได้ใช้พลังของเขาเพื่อหนุนนำให้ความกล้าหาญของน้อยและศรัทธาของชาวบ้านปรากฏขึ้นเพื่อให้พวกเขาได้ปกป้องตนเองเหตุการณ์นี้ได้ตอกย้ำสายสัมพันธ์ระหว่างน้อยอนันตะและชาวบ้านให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นชาวบ้านต่างเข้าใจว่าน้อยคือผู้ที่สามารถสื่อสารกับพญานาคได้พวกเขาเชื่อมั่นในตัวนางมากขึ้นและร่วมกันปกป้องแม่น้ำด้วยความเข้าใจและเคารพในธรรมชาติความรักของน้อยและอนันตะยังคงดำเนินต่อไปเป็นความรักที่ไร้ซึ่งขอบเขตของรูปกายและโลกใบนี้การพบกันของพวกเขาอาจจะน้อยลงแต่ทุกครั้งที่จิตวิญญาณของน้อยล่องลอยลงสู่ห้วงลึกของแม่น้ำเพื่อพบกับอนันตะในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของเขานางจะรู้สึกถึงความรักที่มั่นคงและไม่เคยจางหายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้านถึงธิดาแห่งสายน้ำผู้ที่หัวใจผูกพันกับพญานาคผู้พิทักษ์แห่งแม่น้ำอันเป็นนิรันดร์